มาการองที่แตกที่สุดเท่าที่เคยกิน เป็นมาการองแบบแตกนะครับ เป็นมาการองละเอียดนี่มาการองมิวินเทอร์ อ่ะรสแรก เธอพูดเลย รสเลมอนพายนะคะ ลองชิมกันเลยถ้ามาการองมันแบบกรอบอะแต่มันไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่มันแบบร่วนๆนิดนึงไส้ก็หวานๆอะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ จะได้แดกไหมวันนี้เนี่ย เป็นไง มันไม่เหมือนเลมอน มันแค่กลิ่นเลมอน อันนี้รสมัทฉะนะคะ จะเป็นแบบชาเขียวอยากลอง ใช่แบบเป็นพิธี ลองชิมมันชาเขียวแต่มันหวานอ่ะ คือมันไม่ได้หอมชาเขียวขนาดนั้น แต่มันก็